สวัสดีครับผมมื้อนี้มาเช็คตู้ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับลูกค้าขอให้เช็คตู้ก่อนแล้วก็รีวิวให้พร้อมนะครับผมกะเพิ่นก็คิดถึงแล้วล่ะครับผมเพราะว่าทางอื่นน่ะถ้าสมมุติว่าซื้อที่อื่นหรือว่าซื้อมองอื่นที่บ่แม่นผมอ่ะเขาก็อาจจะไม่ได้มาเช็คของก่อนส่งแบบนี้ทุกตัวให้พอของไปถึงแล้วมีปัญหาก็ต้องเสียเวลาติดต่อกันอีกเคลมกันอีกยุ่งยากส่งกลับไปกลับมานะครับก็คิดถึงแล้วล่ะนะครับมาลองฟังเสียงกันเบิ้งนะครับผมเสียงตู้กับเสียงพิมพ์ตัวนี้ 4,590 นะครับยังว่างเด้อยาวครับ